ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Epiphone นะครับผมนี่เป็นทรงจัมโบ้นะครับรหัสรุ่น EJ 200 VS นะครับตัวนี้สีสวยมากเป็นทรงจัมโบ้นะครับผมตัวนี้ไม้หน้าจะเป็นท็อปโซลิดสปูนนะครับสวยงามมากสีนี้สภาพใหม่ๆเลยครับนี่ไม้ข้างนะครับไม้ข้างกับไม้หลังจะเป็นไม้เมเปิลนะครับตัวนี้ก็สภาพสมบูรณ์มากมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆครับรอยเล็กน้อยไม่มีแตกหักใดๆนี่อันนี้หัวนะครับโลโก้ชัดเจนครับตกแต่งด้วยอินเลย์ตั้งแต่บาร์แรกเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ Epiphone ที่เป็นแบรนด์ลูกของกิฟสันนะครับนี่ลูกบิดกรูเวอร์สีทองนะครับนี่คอสวยงามอันนี้ก็อารมณ์สไตล์กิฟสัน J200 เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ